วัสดีครับผมบาสจากวันวอล์กเกอร์ครับวันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้ากรุงธนบุรีครับวันนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆนะฮะก่อน5โมงเย็นจะพาทุกคนนะฮะไปดูบรรยากาศไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นโครงการรถไฟฟ้าระบบรางระยะสั้นนะฮะเพียง 2.7 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับโครงการนี้จะมีเพียง4สถานีนะครับก็คือแต่ว่าตอนนี้เปิดเพียง3สถานีนะครับก็คือแค่สถานีกรุงธนบุรีนะที่เราจะขึ้นไปนี่แหละและก็สถานีเจริญนครนะฮะแล้วก็สถานีคลองสานนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราจะไปแค่สถานีเจริญนครเท่านั้นเองนะครับ1สถานีนะฮะค่าใช้จ่ายก็15 บาทนะครับก็เดี๋ยวตามไปดูแล้วกันนะฮะว่าวิวนะฮะบรรยากาศนะบนรถไฟฟ้าสายสีทองจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ